จริงๆคุณหมอพอบอกว่าได้แล้วติดแล้วเนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะหูวิ้งเลยแบบว่าคุณหมอพูดอะไรต่อไม่ได้ยินเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากเนาะดีใจสมความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีหมอสูที่รู้จักกันครับแนะนำมาที่นี่เพราะว่าเหมือนชื่อเสียงบอกว่าที่นี่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงก็เลยมาที่นี่เลยที่แรกจริงๆก็แอบดูรีวิวนะคะดูรีวิวในเพจเนาะก็รู้สึกประทับใจเลยตั้งแต่วันแรกที่มาเลยครับก็เลยได้ตัดสินใจเลือกทำที่พามครับปัญหาทั้งคู่ก็ไม่มีครับถ้าส่วนใหญ่ก็แข็งแรงครับแข็งแรงแต่ว่าเหลือจะต้องบำรุงให้แบบดีขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยาไปบำรุงเนาะใช่ค่ะช่วงแรกก็ได้ยาไปบำรุงตัวเองก่อนก็มาเก็บไข่เก็บน้ำเชื้อผสมแล้วก็ใส่ก็ตามขั้นตอนนะครับของสำหรับของเรา2คนก็คือโชคดีก็คือแต่ละขั้นตอนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ27 ตัว20 กว่าตัวค่ะผสมทั้งหมด27 ตัวครับแต่ว่าได้ตรวจจริงๆเหลือ12 ตัวครับแล้วก็ผลตรวจออกมาสุดท้ายเนี่ยเหลือ8 ตัวโอ้ลุ้นมากค่ะเพราะว่าตรวจมารอบแรกเราละลายแค่5 ตัวละลาย5 ตัวมาเป็นน้องผู้หญิงหมดเลยเราก็ตัดสินใจละลายเพิ่มพอละลายเพิ่มก็ปรากฏว่ามีน้องผู้ชายหลงเหลือมาตัวสุดท้ายทีนี้ก็ได้มาน้องผู้ชาย1 ตัวก็ลุ้นและให้น้องผู้ชายเนี่ยรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุ้นมากค่ะก็ดูแลตัวเองมากนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแฟนทำให้อย่างเดียว ก็ไม่ได้นอนพักค่ะพยายามงดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะงดไปเลยอะไรที่หนักๆก็งดไปเลยค่ะแล้วคุณหมอก็แบบติดตามอาการอย่างละเอียดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสบายใจค่ะไม่กล้าจุ่มเลยค่ะรอมาเจอคุณหมอเลยจริงๆกลัวแบบว่าถ้าสมมติแบบจุ่มไปแล้วไม่ขึ้นจะเฟลก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรอคุณหมอเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคุณหมอพอบอกว่าได้แล้วติดแล้วเนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะหูวิ้งเลยแบบว่าคุณหมอพูดอะไรต่อไม่ได้ยินเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากเนาะดีใจสมความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากเจาะค่าเลือดวันแรกค่าเยอะครับ800ครับคุณหมอก็บอกว่ามีโอกาสต้องรออีกอาทิตย์นึงถึงจะรู้ก็ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยเนาะตอนนั้นนะครับตื่นเต้นมากกว่าตอนที่รู้ว่าท้องครับแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดก็คือตอนที่คุณหมอเอาเครื่องไปดูหัวใจใช่ค่ะค่ะคือวางแผนกันมานานพอสมควรค่ะเรื่องนี้ที่คิดไว้ตั้งแต่คบกันคืออยากมีน้องมากเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป๊ะไปตามแผนทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างเป๊ะตามแผนเพราะที่นี่เลยค่ะที่นี่เลยครับดูแลดีมากครับต้องบอกว่าดีมากทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ที่เราเริ่มเข้ามาในคลินิกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะออกจากคลินิกนะครับของทุกวันที่เราเข้ามาคือพนักงานหมอทุกคนเนี่ยดูแลเราพี่น่ารักมากพี่น่ารักมากดูแลเราทุกขั้นตอนแล้วก็ใส่ใจตามงานตามขั้นตอนต่างๆแล้วก็มีการอธิบายแต่ละขั้นตอนให้เรารู้รายละเอียดทุกอย่างถ้าเกิดเราสงสัยตรงไหนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่เขาก็ตอบจนเราเข้าใจเพราะว่าอันนี้ก็คือบอกเราไม่มีความรู้มาก่อนก็ขอบคุณที่พาคลินิกอีกครั้งครับจริงๆก็คือเราวางแผนดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วการที่แบบมีตัวน้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ชีวิตของคนเป็นคู่รักกันนะคะพอเหมือนเราใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งทำงานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบว่าตอบแทนความสุขเนาะมันไม่มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่มีตัวน้อยเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้ว่าเราจะต้องตื่นมาเราจะต้องทำอะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากนะคะคนที่แบบว่าอยากจะมีน้องๆนะคะให้มาที่นี่ค่ะสมหวังดังใจเนาะแน่นอนค่ะ